หมอวีครับก็เป็นการยุติข้อถกเถียงนะครับที่มีต่อเจ้าหญิงเคสว่าท่านเนี่ยในรอบ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านหายไปไหนไม่ได้ทำพระราชกรณียกิจเลยสรุปก็คือเจ้าหญิงเคสทำการแถลงข่าวนะครับวันที่22 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมาที่ประเทศอังกฤษตามเวลาประเทศอังกฤษนะครับเจ้าหญิงแถลงข่าวว่าที่หายหน้าไปเนี่ยเพราะว่าพระองค์เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปสัมภาษณ์ที่เจ้าหญิงได้ทำการแถลงข่าวนะครับก็ประมาณว่าในตั้งแต่เดือนมกราคม 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหญิงเคสเนี่ยทำการผ่าตัดช่องท้องนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ใช่มะเร็งแต่ว่าพอทำการตรวจสอบชิ้นเนื้อแล้วนะครับก็สุดท้ายแล้วเป็นมะเร็งจริงๆตอนนี้ได้ให้เคมีบำบัดแบบป้องกันอยู่แต่ว่าพระองค์ไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนแล้วก็เป็นมะเร็งอะไรเจ้าหญิงเคสนะครับตอนนี้มีพระชนมายุ 42 พรรษาและมีพระโอรสและธิดารวมกัน3 พระองค์เนื่องจากพระองค์ไม่อยากลงรายละเอียดนะครับว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนมะเร็งอะไรอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับพระองค์ท่านนะครับคลิปนี้ที่ผมทำมาไม่ต้องการไปพาดพิงถึงเจ้าหญิงเคสแต่ประการใดนะครับก็คือมาแจ้งข่าวให้ทราบว่าเจ้าหญิงเคสเนี่ยทรงพระประชวรเป็นมะเร็งนี่จะเป็นการเตือนภัยของมะเร็งในผู้หญิงนะครับซึ่งก็ยังพบบ่อยอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับมะเร็งเนี่ยทุกอย่างเลยโดยเฉพาะมะเร็งของผู้หญิงเนี่ยมักจะเป็นมะเร็งที่เรียกว่าเป็นภัยเงียบครับไม่มีอาการอะไรนะสบายดีถ้าตรวจเจอแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นระยะหลังๆนะครับอาการไม่ดีส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยมีอาการถ้าคนไหนโชคดีนะครับตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเขาเรียกได้ว่าบังเอิญไปเจอเช่นตรวจสุขภาพแล้วเจอขอเตือนมะเร็งตัวแรกก่อนเลยนะครับคือมะเร็งเต้านมนะครับยังเป็นมะเร็งที่เป็นอันดับหนึ่งของการเกิดมะเร็งในเพศหญิงอยู่พบได้ประมาณ35 คนต่อประชากร 100,000 คนนั่นหมายความว่าจะมีคนเป็นมะเร็งเนี่ย35 คนต่อคน 100,000 คนนั่นเองครับซึ่งส่วนใหญ่มะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากขึ้นครับตามอายุยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่เกิดมะเร็งก็จะมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่มีอายุมากกว่า45 ปีขึ้นไปก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมสาเหตุหลักๆของมะเร็งเต้านมคือพันธุกรรมครับพบว่าถ้าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปกติเวลาเรานับเนี่ยว่าเป็นพันธุกรรมหรือจากครอบครัวเนี่ยเรานับจากสายตรงครับเช่นแม่เป็นน้องเป็นพี่สาวเป็นอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีการกลายพันธุ์ของยีน BRCA ซึ่งตัวนี้จะไปเกี่ยวข้องกับมะเร็งรังไข่อีกด้วยนอกจากนี้คนที่ได้รับเอสโตรเจนนานๆก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เช่นกันนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ากินยาคุมนานๆนี่แหละครับแล้วก็เช่นกันครับมะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นระยะแรกๆเนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยถ้ามีอาการเช่นมีก้อนขนาดใหญ่นะครับคลำได้ชัดเจนแล้วนะครับมีเลือดออกนะครับบริเวณเต้านมนะครับผิวหนังเปลี่ยนสีเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการเตือนนะครับว่าถ้าอายุเกิน40 ปีแล้วควรตรวจแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านมทุกปีครับหรือถ้ามีบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมที่ผมบอกเป็นสายตรงครับต้องตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็แมมโมแกรมเต้านมอาจจะเร็วขึ้นนะครับอาจจะตรวจตอนที่35 ปีอันดับ2ที่พบได้ของประเทศไทยคือมะเร็งปากมดลูกนะครับจริงๆแล้วคนก็จะเข้าใจผิดคิดว่ามะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งมดลูกเนี่ยเหมือนกันจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมะเร็งปากมดลูกคือเป็นส่วนหนึ่งของมดลูกโดยพบว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบได้ประมาณ 13.3 คนต่อประชากร 100,000 คนอายุที่เกิดมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราพบว่าเจอได้มากที่สุดช่วงอายุประมาณ 30-40 ปีซึ่งมีการคาดการณ์ว่านะครับทำไมถึงเป็นอายุช่วงนี้เพราะว่ามันมีไวรัสตัวหนึ่งครับเราเรียกว่า HPV ชื่อเต็มก็คือ Human Papilloma Virus ตัวนี้จะมีสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากการติดกันระหว่างการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีการคาดเดาว่าทำไมถึงต้องเป็นคนอายุ 30-40 ปีเพราะว่าหลังจากได้รับเชื้อนี้ไปแล้วครับก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุเซลล์ที่บริเวณปากมดลูกซึ่งใช้เวลาประมาณ 5-10 ปีนะครับมะเร็งปากมดลูกก็เป็นภัยเงียบเช่นกันครับถ้ามีเลือดออกแล้วมีปวดท้องมีหน่วงท้องมีตกขาวมากอันนี้เป็นเยอะแล้วครับระยะไม่ค่อยดีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าผู้หญิงคนไหนมีแฟนแล้วมีคู่นอนแล้วอันนี้ต้องไปตรวจภายในนะครับเรียกว่าแปปสเมียร์ก็คือเป็นการตรวจเซลล์ครับเอาไปตรวจดูว่ามีสงสัยพวกเซลล์มะเร็งหรือเปล่าถ้ามีการสงสัยเซลล์มะเร็งเจอตั้งแต่ระยะแรกๆไม่มีอาการนะครับพวกนี้การรักษาได้ผลดีมากหายขาดแทบจะหมดเลย
แต่ถ้าเป็นระยะหลังๆแล้วเนี่ยโอกาสหายขาดเนี่ยค่อนข้างยากต่อมานะครับมะเร็งรังไข่พบได้ประมาณ 6-7 คนต่อประชากร 100,000 คนมะเร็งรังไข่เนี่ยพบได้ทุกช่วงอายุนะครับแต่ว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีลักษณะของมะเร็งแตกต่างส่วนสาเหตุการเกิดมะเร็งรังไข่เนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรแต่ที่พบเจอนะครับก็คือว่าถ้ามีการกลายพันธุ์ของยีน BRCA1 เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยเช่นคนที่มียีน BRCA1 เนี่ยจะเพิ่มอัตราการเกิดมะเร็งรังไข่เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% เลยซึ่งลักษณะนี้ก็เป็นการติดต่อทางพันธุกรรมคิดว่าน่าจะมีคนสงสัยนะครับว่ายีน BRCA1 กับ2คืออะไรปกติยีนตัวนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอในกรณีเช่นสงสัยว่าคนนี้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับหรือว่าเป็นมะเร็งรังไข่เนี่ยแล้วก็จะทำการส่งตรวจยีนชนิดนี้ถ้าพบว่ามียีนชนิดนี้นะครับก็มีโอกาสถ่ายทอดทางพันธุกรรมให้ครอบครัวแล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็งสูงเพราะฉะนั้นแล้วคนในครอบครัวถ้าคนไหนเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยปกติก็ตามหลักการเนี่ยเราก็จะสั่งเจาะยีนอันนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเนี่ยเราก็จะให้ลูกนะครับให้คนในครอบครัวที่เป็นสายตรงเนี่ยอาจจะต้องมาตรวจเพิ่มเติมรวดเร็วขึ้นแล้วก็มะเร็งรังไข่ก็เช่นกันครับมักจะไม่มีอาการอะไรในระยะแรกแต่ถ้ามีแน่นท้องอืดท้องท้องโตน้ำหนักลดอันนี้แสดงว่าเป็นระยะที่ไม่ดีแล้วมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกอัตราที่พบนะครับ3 คนต่อประชากร 100,000 คนมะเร็งชนิดนี้จะพบได้บ่อยในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอายุเกิน50 ปีขึ้นไปสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งชนิดนี้คือเชื่อกันว่าเกิดจากปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนครับแบ่งเป็น2 ส่วนนะอันที่1ก็คือไม่มีลูกเลยนะครับการได้รับฮอร์โมนอันนี้ก็จะยาวนานมากเกินไปอันที่2นะครับมีลูกเมื่อต่ออายุมากได้รับยาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของเอสโตรเจนมากเกินไปอันนี้ก็เสี่ยงนะแล้วก็คนที่มีน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์เยอะๆก็เสี่ยงครับเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนจะสูงมากคนที่เป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูงก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้สูงกว่าคนทั่วไปครับอาการส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มีครับถ้าเป็นระยะแรกแต่มีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะถ้าคนไหนเนี่ยใกล้วัยทองแล้วประจำเดือนเริ่มห่างแล้วนะครับเช่น3 เดือนมาที4 เดือนมาครั้งแต่เที่ยวนี้เริ่มมาเยอะผิดปกติมา7 วันมา10 วันอันนี้ต้องรีบพบแพทย์เลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วหรืออีกในกรณีหนึ่งนะครับหมดประจำเดือนไปแล้วแต่วันดีคืนดีมีเลือดออกอันนี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลครับเพราะผมเคยเจอบางคนเนี่ยไม่มานะปล่อยทิ้งไว้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นระยะหลังๆและรักษาหายยากแล้วครับในข้อสรุปนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนตรวจสุขภาพประจำปีถ้าถามว่าจะตรวจอายุเท่าไหร่จริงๆแล้วก็ตรวจได้ทุกช่วงอายุนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเป็นการตรวจนะครับเราก็จะตรวจหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเรื่องเบาหวานไขมันความดันเรื่องตับเรื่องไตดูซิมีปัญหาหรือเปล่าบางคนก็ไม่รู้นะมาตรวจแล้วถึงรู้ว่ามีโรคประจำตัวแอบแฝงอยู่เพราะว่าบางโรคเนี่ยไม่มีอาการอะไรครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปทั้งหมดอะมะเร็งทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไม่มีอาการอะไรครับถ้าตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆโอกาสหายขาดสูงมากแต่ที่ผมบอกไปถ้าเป็นระยะหลังๆแล้วเนี่ยโอกาสที่หายขาดคงยากสุดท้ายก็ขอให้เจ้าหญิงเคหายพระประชวรโดยเร็ววันแล้วก็คนไหนที่เป็นมะเร็งอยู่นะครับก็ขอให้หายขาด 100% ถ้ามีการผ่าตัดหรือจะมีการผ่าตัดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้เคมีบำบัดฉายแสงให้ยามุ่งเป้าก็ขอให้ผลข้างเคียงทุกอย่างเนี่ยไม่มีแล้วก็หายวันหายคืนนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสุดท้ายก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ